เนี่ยโอ้ยไหลลื่นมาเลย โอเคHow are you? ทำงานที่เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปไม่เงี้ยไปเงี้ยไปดูI was reminded, you know, really have fun. โอ้ถามคนเดียว
해물 말고 해물 말고 뭐야 볶음밥 Короче, ты в курсе, я ему сказал, что ты...
เอารถไปให้เขา จ้ะมันไม่สวยมันเกิดขามันเกิดมาคนมันปวดท้อง और सारे ऐसे की बात के अपना यहाँ से 15 मिनट वहाँ घूमो 11 साढ़े 11 निकल केค่ะ